จากเจ้าชายน้อยที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้เห็นพระบิดาจนวันหนึ่งได้พบพระบิดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเลยไปขอพระราชทานทรัพย์สมบัติแต่ได้รับอริยทรัพย์อันประเสริฐคือการบวชเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาแม้เป็นโอรสของพระพุทธเจ้าแต่ก็เป็นผู้ว่าง่ายในช่วงของพระพุทธเจ้าก็เคยไปนอนมาแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในสามเณรราหุลค่ะในกรุงกบิลพัสเจ้าชายราหุลได้ประสูติมาในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะพระบิดาเสด็จออกผนวดท่านจึงเจริญพระชรรษาเติบโตขึ้นมาโดยการเลี้ยงดูของพระมารดาคือพระนางยโสธราหรือพิมพาและพระประยุรญาติในกรุงกบิลพัสโดยไม่เคยได้เห็นพระพักตร์หรือได้รู้จักพระบิดาเลยแต่เจ้าชายราหุลก็ทรงได้รับการเลี้ยงดูอย่างพระราชกุมารทั้งหลายเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วชมพูทวีปไปแล้วชั่วระยะหนึ่งพระเจ้าสุโธทนะได้รับสั่งให้กาลุทายีอมาตย์ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามายังกรุงกบิลพัสให้ได้กาลุทายีอมาตย์ก็ได้เดินทางไปทันทีครั้นเมื่อไปถึงพอดีเป็นเวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจึงยืนฟังธรรมอยู่ด้านท้ายๆพร้อมด้วยบริวารเมื่อจบพระธรรมเทศนากาลุทายีอมาตย์และบริวารทั้งหมดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาและกราบทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุพระบรมศาสดาก็ได้ประทานให้เป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาครั้นล่วงไปได้7 วันพระกาลุทายีก็ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายกราบทูลอาราธนานิมนต์พระพุทธองค์ไปยังกรุงกบิลพัสเพื่อโปรดพระเจ้าสุโธทนะและพระประยุรญาติทั้งหลายพระพุทธเจ้ารับนิมนต์และเสด็จมาพร้อมภิกษุทั้งหลายแล้วได้ประทับอยู่ที่นิโครธารามอุทยานนอกพระนครในวันรุ่งขึ้นเวลาเช้าพระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติพุทธกิจเสด็จเข้าไปรับบิณฑบาตในเมืองกบิลพัสเมื่อพระเจ้าสุโธทนะทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตพร้อมเหล่าภิกษุสงฆ์จึงทรงเสียพระทัยโดยทรงเห็นว่าเป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติอันจะทำให้ชาวเมืองดูหมิ่นดูแคลนว่าเหล่าพระประยุรญาติและพระราชบิดาตั้งคอรังเกียจมิได้อุปถัมภ์พระพุทธองค์จึงรีบเสด็จพระดำเนินมาหยุดอยู่ในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลตัดพ้อว่าฉะไหนพระองค์จึงทรงทำให้หม่อมชั้นได้รับความอัปยศโดยเที่ยวบิณฑบาตเช่นนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงอธิบายว่าการเที่ยวบิณฑบาตเป็นจารีตประเพณีของตถาคตและพระภิกษุสงฆ์เพื่อโปรดอาณาประชาราษฎร์นั้นถูกต้องแล้วจากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงอริยวังสิกสูตรในขณะที่พระอริยบทยืนถือบาทอยู่ณระหว่างทางที่นั้นแม้พระเจ้าสุโธทนะก็ทรงประทับยืนฟังพระโอวาทเมื่อจบพระธรรมเทศนานั้นพระราชบิดาก็สำเร็จพระโสดาปัตติผลแล้วกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมเหล่าภิกษุสงฆ์สาวกให้เสด็จไปรับบิณฑบาตณพระราชนิเวศในวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปรับบิณฑบาตในพระราชนิเวศเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระราชบิดาและพระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นพระน้านางเมื่อจบพระธรรมเทศนาพระราชบิดาก็ดำรงอยู่ในสักกทาคามีผลส่วนพระนางมหาประชาบดีโคตมีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเหล่าพระประยุรญาติก็ถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จเข้าไปรับบิณฑบาตในพระราชนิเวศถึง6 วันแล้วก็ตามแต่พระนางยโสธราพิมพาพระมารดาของราหุลกุมารก็มิได้มาเฝ้าพระพุทธองค์หรือพาเจ้าชายราหุลมาเฝ้าพระพุทธองค์เช่นบุคคลอื่นๆเลยพอเข้าวันที่7แห่งการเสด็จไปโปรดพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัสพระนางยโสธราจึงบอกเจ้าชายราหุลพระราชโอรสว่าราหุลลูกรักจงไปดูพระสมณะผู้มีผิวพรรณผ่องใสงดงามดุจท่านเท้ามหาพรหมแวดล้อมด้วยพระสงฆ์สาวกเป็นจำนวนมากพระสมณะรูปนั้นคือพระบิดาของเจ้าพระองค์มีขุมทรัพย์มหาศาลอันสุดจักขนานับแต่พระบิดาของเจ้าออกผนวดเจ้าก็เหมือนหมดหวังในราชสมบัติเจ้าจงไปกราบถวายบังคมพระบิดา
แล้วกราบทูลขอทรัพย์สมบัตินั้นในฐานะเป็นทายาทสืบสันติวงศ์ต่อพระองค์เถิดเจ้าชายราหุลก็เชื่อฟังพระมารดาจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์เข้าไปกราบถวายบังคมแล้วทอดพระเนตรดูก็ได้บังเกิดความรักในพระบิดาตรัสชมด้วยความรู้สึกโสมนัสยินดีว่าร่มเงาของพระองค์เย็นสดชื่นยิ่งนักพระพักของพระองค์ก็สดใสสุดประมาณดังนี้แล้วก็ตัดเรื่องอื่นๆต่อไปโดยไม่ได้กราบทูลขอทรัพย์สมบัติจนเมื่อพระพุทธองค์ทรงกระทำภัตตกิจเสร็จแล้วตรัสอนุโมทนาเสด็จกลับสู่นิโครธารามส่วนเจ้าชายราหุลก็เสด็จติดตามไปจนถึงพระอารามโดยไม่มีผู้ใดจะสามารถกราบทูลทัดทานได้เมื่อสบโอกาสเจ้าชายราหุลจึงกราบทูลขอทรัพย์สมบัติอันเป็นสิ่งที่รัชทายาทผู้สืบราชสันตติวงศ์พึงจะได้รับพระพุทธองค์ได้ฟังพระโอรสตรัสก็ตรัสว่าราหุลปรารถนาทรัพย์สมบัติอันเป็นของพระบิดาถ้าตถาคตจะให้ราชสมบัติซึ่งเป็นทรัพย์ธรรมดาหรือทรัพย์ภายนอกแก่เธอแล้วก็จะเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารเป็นไปด้วยความคับแค้นและจมอยู่ในกองทุกข์ด้วยเป็นสิ่งที่หาสาระแม้สักนิดหนึ่งก็จะหามีไม่เมื่อเจ้าชายราหุลตั้งใจฟังพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าอย่ากระนั้นเลยตถาคตจะมอบอริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายในอันเป็นสิ่งที่มั่นคงถาวรและประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนานี้แก่เธอซึ่งจะทำให้เธอเป็นโลกุตระทายาทสืบสกุลในพุทธวงศ์นี้สืบไปแล้วทรงมีพระดำรัสสั่งให้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรจัดการบรรพชาให้แก่ราหุลกุมารในวันนั้นพระสารีบุตรทูลถามว่าเจ้าชายราหุลยังเยาว์วัยจะให้บรรพชาด้วยวิธีใดพระพุทธองค์ทรงตรึกตรองแล้วให้ผู้ที่ยังมีอายุไม่ครบอุปสมบทบรรพชาเป็นสามเณรด้วยวิธีถึงไตรสรณคมโดยพระมหาโมคคัลลานะปรงพระเกศาของราหุลกุมารแล้วถวายผ้าจีวรส่วนพระสารีบุตรได้เป็นผู้บรรพชาและพระมหากัสสปะได้เป็นอาจารย์ผู้สอนสามเณรราหุลจึงได้ชื่อว่าเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาเมื่อพระเจ้าสุโธทนะทรงทราบว่าเจ้าชายราหุลบรรพชาแล้วทรงโทมนัสเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่งเพราะนอกจากพระพุทธองค์นำเจ้าชายนันทะพระโอรสที่เกิดจากพระนางประชาบดีไปบวชแล้วก็ยังนำเจ้าชายราหุลที่พระเจ้าสุโธทนะหวังว่าจะเป็นพระรัชทายาทปกครองกรุงกบิลพัสต่อไปบวชเสียสิ้นพระเจ้าสุโธทนะก็ทรงดำริไปว่าถ้าปล่อยไว้เช่นนี้เหล่ากุมารของสากยวงศ์คงจะออกบวชทั้งสิ้นบิดามารดาในตระกูลก็จะทุกข์ใจที่ขาดบุตรหลานสืบตระกูลในวันรุ่งขึ้นเมื่อพระบรมศาสดาทรงกระทำภัตตกิจในพระราชนิเวศพระเจ้าสุโธทนะจึงรีบเสด็จเข้าไปเฝ้าจึงกราบทูลพระพุทธองค์ขอประทานพระพุทธานุญาตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนับต่อแต่นี้ไปถ้ากุลบุตรผู้ใดประสงค์จะบวชในพระพุทธศาสนาหากมารดาบิดายังไม่ยินยอมพร้อมใจกันอนุญาตให้บวชแล้วขอได้โปรดงดเสียอย่าได้บวชให้แก่กุลบุตรผู้นั้นเลยพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าได้ประทานพระพุทธานุญาตตามที่พระพุทธบิดากราบทูลขอแล้วถวายพระพรลาพาพระนันทะและสามเณรราหุลพร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์เสด็จกลับสู่มหานครราชคฤห์ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงทรงนำเรื่องนี้เป็นเหตุในการแสดงธรรมแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุตรที่มารดาบิดาไม่อนุญาตภิกษุไม่พึงให้บวชรูปใดให้บวชต้องอาบัติทุกกฎสามเณรราหุลหลังจากบรรพชาแล้วได้ศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์และพระสารีบุตรอย่างเคร่งครัดไม่ว่าพระพุทธองค์จะเสด็จไปยังที่ใดสามเณรราหุลก็จะติดตามไปทุกแห่งหนกับพระสารีบุตรครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเมืองอาลวีนครแคว้นอาลวีพุทธบริษัทจำนวนมากมารอฟังธรรมตลอดทั้งวันจนเวลาล่วงไปจนถึงกลางคืนทั้งพระพุทธองค์และพระเถระทั้งหลายต่างก็หมุนเวียนแสดงธรรมกันจนสมควรแก่เวลาก็กลับกุฏิที่พักกันทั้งสิ้นส่วนพระภิกษุผู้บวชใหม่และสามเณรรวมทั้งอุบาสกไม่สามารถจะกลับที่พักได้เพราะค่ำมืดจึงอาศัยนอนกันในโรงธรรมหรือศาลาโรงฉันเนื่องจากเป็นพระบวชใหม่
หรือเป็นสามเณรจึงไม่สำรวมในการนอนทำให้เกิดภาพที่ไม่น่าดูบางท่านนอนกัดฟันบางท่านนอนกรนเสียงครืดๆเหล่าอุบาสกได้เห็นภาพเหล่านั้นก็รู้สึกระอาใจพอรุ่งเช้าอุบาสกทั้งหลายก็พากันติเตียนและความทราบไปถึงพระพุทธองค์จึงทรงรับสั่งประชุมหมู่สงฆ์แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทว่าห้ามภิกษุนอนรวมกันกับผู้อื่นที่มิใช่พระภิกษุถ้านอนร่วมต้องอาบัติปาจิตตีแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จไปยังเมืองโกสัมพีคืนนั้นฝ่ายสามเณรราหุลจะไปนอนกับภิกษุอื่นเช่นเดิมแต่ก็ถูกปฏิเสธเนื่องจากภิกษุเหล่านั้นเกรงว่าจะผิดบทบัญญัติที่ห้ามนอนร่วมกับผู้อื่นที่ไม่ใช่ภิกษุเพราะสามเณรราหุลนั้นเป็นเพียงสามเณรยังไม่ได้อุปสมบทเป็นภิกษุสามเณรราหุลเมื่อไม่มีที่จะนอนก็มองหาที่อื่นไปเรื่อยๆโดยไม่ได้สำคัญตัวว่าตนเองเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าเลยไม่อยากรบกวนพระเถระรูปอื่นๆจึงเข้าไปนอนในวัดจักกุดีหรือส้วมของพระพุทธองค์ที่มีการประพรมของหอมและพวงดอกไม้ไว้ครั้นเวลาใกล้รุ่งพระพุทธองค์ยืนที่ประตูวัดจักกุดีเห็นว่าน่าจะมีบุคคลอยู่ภายในจึงทรงกระแอมขึ้นส่วนสามเณรราหุลนั้นได้ยินก็รู้สึกตื่นขึ้นมากระแอมรับพระพุทธองค์ตรัสถามว่าใครนั่นสามเณรราหุลกราบทูลว่าข้าพระองค์ราหุลพระพุทธเจ้าข้าแล้วออกมาถวายบังคมพระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่าราหุลเพราะเหตุใดเธอจึงมานอนที่นี่สามเณรราหุลกราบทูลว่าเพราะไม่มีที่อยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโดยว่าเมื่อก่อนภิกษุทั้งหลายกระทำความสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์แต่บัดนี้ไม่ให้ที่อยู่เพราะกลัวตนต้องอาบัติข้าพระองค์นั้นคิดว่าที่นี่เป็นที่ไม่เบียดเสียดผู้อื่นจึงได้มานอนในที่นี้พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธองค์ได้สดับฟังเหตุที่ราหุลสามเณรไม่มีที่นอนเนื่องมาจากพุทธบัญญัติทำให้พระองค์สลดพระทัยมีพระดำริว่าต่อไปภายหน้าสามเณรน้อยๆจะได้รับความลำบากด้วยพุทธบัญญัติข้อนี้จึงทรงเรียกประชุมหมู่สงฆ์แล้วตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีบุตรวันนี้ราหุลอยู่ที่วัดจักกุดีดูก่อนสารีบุตรท่านทั้งหลายเมื่อละทิ้งราหุลได้อย่างนี้ต่อไปภายหน้าถ้าให้เด็กในตระกูลทั้งหลายเหล่าอื่นบวชแล้วจะกระทำอย่างไรทรงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมว่าให้ภิกษุนอนร่วมกับผู้อื่นที่ไม่ใช่ภิกษุได้3 คืนถ้าเกิน3 คืนพระภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีต่อมาเมื่อพระเจ้าสุโธทนะทรงประชวรหนักพระพุทธองค์จึงพาพระอัครสาวกพร้อมด้วยพระอานนท์พระนันทะและสามเณรราหุลตลอดจนพุทธสาวกมายังกรุงกบิลพัสเยี่ยมพระอาการพระเจ้าสุโธทนะและแสดงธรรมโปรดจนพระเจ้าสุโธทนะบรรลุอรหันต์ก่อนที่จะสวรรคตภายหลังพระเจ้าสุโธทนะสวรรคตพระนางประชาบดีโคตมีได้ทูลขอบวชแต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตพระนางได้ติดตามพระพุทธองค์ด้วยเท้าเปล่าไปจนถึงพระเชตวันวิหารจนเท้าแตกแต่พระพุทธองค์ก็ยังไม่ทรงอนุญาตเมื่อพระอานนท์เห็นเป็นเช่นนั้นจึงช่วยทูลขอพุทธานุญาตจนกระทั่งพุทธองค์อนุญาตให้พระนางประชาบดีบวชเป็นภิกษุณีได้แต่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของการเป็นภิกษุณีอย่างเคร่งครัดพระนางประชาบดีก็ดีพระทัยออกบวชเป็นภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนาพร้อมกับนางกำนัน500 คนถือศีลปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจนบรรลุอรหันต์ในเวลาต่อมาเมื่อพระนางรูปนันธาผู้เป็นพระธิดาของพระนางประชาบดีเห็นพระมารดาออกบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็คิดออกบวชเช่นกันจึงชักชวนให้พระนางยโสธราพิมพาออกบวชด้วยซึ่งพระนางยโสธราพิมพาเองก็เต็มใจพร้อมออกบวชอยู่แล้วทั้งสองจึงได้ออกบวชในสำนักของภิกษุณีและพระนางยโสธราพิมพาได้ชื่อใหม่ว่าพระพัทธากัจจานาเถรีวันหนึ่งพระพัทธากัจจานาเถรีได้เกิดอาพาธด้วยโรคลมในท้องกำเริบขึ้นถึงขั้นไม่สามารถลุกขึ้นได้สามเณรราหุลจึงไปยังสำนักของพระมารดาเพื่อเยี่ยมเยียนด้วยความห่วงใยด้วยความกตัญญูต่อพระมารดาเป็นอย่างยิ่งสามเณรราหุลกราบทูลถามว่าควรนำยาอะไรที่จะนำมารักษาอาพาธ
เมื่อทราบว่าต้องใช้มะม่วงสุกผสมกับน้ำตาลกรวดสามเณรราหุลก็คิดด้วยความหนักใจว่าการจะหามะม่วงสุกผสมกับน้ำตาลกรวดนั้นถ้าหากยังเป็นฆราวาสก็คงหาได้ไม่ยากแต่เมื่อออกบวชเป็นสามเณรเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพแล้วคงไม่สามารถหามาได้ตามที่ปรารถนาจึงได้ยืนอยู่ด้วยอาการอันเศร้าโศกพระสารีบุตรได้เห็นจึงกล่าวกับสามเณรราหุลว่าดูก่อนราหุลเหตุใดเธอจึงมีหน้าระทมทุกข์อยู่เช่นนั้นสามเณรราหุลก็เล่าอาการอาพาธของพระมารดาพร้อมบอกสิ่งที่ต้องใช้รักษาให้พระสารีบุตรฟังพระสารีบุตรจึงกล่าวว่าไม่เป็นไรรอไว้พรุ่งนี้ก่อนเราจะต้องได้มาแน่อย่าวิตกคิดมากไปเลยในวันรุ่งขึ้นพระสารีบุตรเถระพาสามเณรราหุลเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีแล้วได้ไปยังประตูพระราชวังพระเจ้าประเสนที่โกศลเห็นพระสารีบุตรจึงนิมนต์ให้นั่งแล้วพระองค์ก็ใส่บาตรเป็นมะม่วงสุกคลุกน้ำตาลกรวดพอดีเมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้วพระสารีบุตรจึงมอบมะม่วงสุกคลุกน้ำตาลกรวดนั้นให้สามเณรราหุลนำไปให้พระมารดาเพื่อเป็นยารักษาอาการอาพาธหลังจากนั้นไม่นานพระพัทธากัจจานาเถรีก็หายจากอาการอาพาธสามเณรราหุลเป็นผู้ใฝ่รู้และหมั่นศึกษาพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งโดยในทุกๆเช้าสามเณรราหุลจะกำเม็ดทรายให้เต็มฝ่ามือแล้วตั้งความปรารถนาว่าวันนี้จะเรียนรู้คำสั่งสอนจากพระพุทธองค์พระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ให้ได้ท่องเม็ดทรายในฝ่ามือนี้ต่อมาเมื่อสามเณรราหุลอายุครบ20 พรรษาสามารถที่จะอุปสมบทเป็นภิกษุได้พระพุทธเจ้าจึงให้พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์และพระโมคคัลลานะเป็นพระอาจารย์ผู้สอนพระธรรมวินัยโดยมีพระพุทธองค์เป็นองค์ประธานและทรงเห็นว่าพระราหุลเป็นผู้ใฝ่การศึกษามีความวิริยะอุตสาหะในการเล่าเรียนจึงยกย่องพระราหุลให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางผู้ใคร่ต่อการศึกษาจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระราหุลได้เป็นโอรสของพระพุทธเจ้าได้เริ่มมาจากอดีตชาติหนึ่งเมื่อ100,000 กับก่อนยุคพระปุตตมพุทธเจ้าน้องชายหนุ่มผู้มั่งคั่งในเมืองหังสาวดีได้รับมรดกมหาศาลหลังจากบิดาเสียชีวิตแทนที่จะหลงไหลในทรัพย์พวกเขากลับคิดว่าทรัพย์ทั้งหมดนี้เราจะนำติดตัวไปด้วยไม่ได้งั้นเราควรใช้มันเพื่อสร้างสิ่งที่จะติดตามเราไปในภพหน้าพวกเขาเปิดโรงทาน4 แห่งแจกทานแก่ผู้ยากไร้คนเดินทางคนกำพร้าช่วยคนไม่เลือกหน้าชายคนแรกคือพระราหุลในอดีตชาติให้ทานแบบตั้งใจฟังถามเสมอว่าใครอยากได้อะไรให้ตรงกับความต้องการของผู้มาเยือนเขาจึงถูกเรียกว่าผู้กล่าวกับผู้มาแล้วส่วนอีกคนคือพระรัฐปาละในอดีตชาติไม่ถามใดๆแต่ให้ในสิ่งที่ตนคิดว่าเหมาะสมเขาเลยได้ฉายาว่าผู้ไม่กล่าวกับผู้มาแล้ววันหนึ่งทั้งสองพบฤาษี2 รูปเหาะลงมาจากป่าหิมพานต์เพื่อเที่ยวบิณฑบาตจึงรีบเข้าไปเชิญเพื่อถวายอาหารอย่างประณีตและรับเป็นอุปถากฤาษีคนละองค์แล้วขอให้ฤาษีรับทานจากตนเป็นประจำก่อนกลับฤาษีรูปแรกได้ให้พรแก่อุปถากของตนคือพระราหุลในอดีตชาติว่าขอท่านจงสำเร็จเช่นเดียวกับปัทวินทรนาคราชพระราหุลเลยถามว่าสำเร็จเช่นใดฤาษีรูปนั้นกล่าวว่าเคยได้ไปยังเมืองของปัทวินทรนาคราชจึงได้แลเห็นสมบัติต่างๆในภพนาคราชนั้นว่ามีมากมายและสวยงามเพียงใดจึงอวยพรให้สำเร็จเช่นนั้นพระราหุลในอดีตชาติจึงได้ตั้งความปรารถนาให้ตนไปเกิดยังภพนาคราชส่วนฤาษีอีกองค์กล่าวกับอุปถากของตนคือพระรัฐปาละในอดีตชาติว่าขอท่านจงสำเร็จเหมือนท้าวสักกะเทวราชพระรัฐปาละในอดีตชาติจึงถามว่าสำเร็จเช่นใดฤาษีนั้นเลยกล่าวว่าเคยเที่ยวไปมาในดาวดึงส์พิภพจึงได้แลเห็นสมบัติต่างๆของท้าวสักกะเทวราชนั้นว่ามีมากมายและสวยงามเพียงใดจึงอวยพรให้สำเร็จเช่นนั้น
พระรัตถปาละในอดีตชาติจึงได้ตั้งความปรารถนาให้ตนไปเกิดยังภพดาวดึงส์เป็นท้าวสักกะเทวราชหลังสิ้นชีวิตพระราหุลในอดีตชาติเลยได้ไปเกิดเป็นปัทวินทรนาคราชส่วนพระรัตถปาละในอดีตชาติได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ฟังดูเหมือนต่างฝ่ายก็สมหวังแต่ความจริงกลับต่างกันพญานาคราชผิดหวังกับการเกิดเพราะต้องเลื้อยไปด้วยท้องแม้มีวิมานก็ไม่รู้สึกภาคภูมิใจวันหนึ่งปัทวินทรนาคราชได้ติดตามท้าววิรูปักษ์ขึ้นไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราชท้าวสักกะเทวราชระลึกได้ว่าเป็นสหายเก่าในอดีตชาติจึงพูดว่าสหายท่านไปเกิดที่ไหนปัทวินทรนาคราชตอบด้วยความเศร้าใจว่าท่านได้เกิดในที่สูงส่งส่วนเราต้องคลานกับพื้นด้วยท้องถึงจะแปลงกายได้ก็เถอะท้าวสักกะเทวราชจึงแนะนำว่าเพื่อนเอ๋ยบัดนี้พระปทุมุตตรพุทธเจ้าทรงอุบัติแล้วทรงไปทำบุญกับพระองค์แล้วตั้งจิตอธิษฐานใหม่เถิดพญานาคราชกลับไปจัดมหาทานใหญ่7 วันนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุ10,000 รูปไปที่วิมานเมื่อเขาเห็นสามเณรอุปปาเรวตะผู้เป็นโอรสของพระพุทธเจ้าซึ่งมีลักษณะงดงามไม่ต่างจากพระศาสดาเองเขาจึงเกิดปิติอย่างท่วมท้นจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้เกิดเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเช่นเดียวกับสามเณรอุปปาเรวตะพระปทุมุตตรพุทธเจ้าจึงตรัสพยากรณ์ว่าในอนาคตท่านจักได้เป็นโอรสของพระพุทธเจ้านามว่าโคตมะต่อมาพญานาคราชได้เวียนว่ายตายเกิดร่วมชาติเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าโคตมะหลายชาติก่อนสุดท้ายนี้เป็นพระโอรสชาลีของพระเวสสันดรซึ่งต่อมาท่านผู้นี้ก็คือพระราหุลโอรสของพระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบันส่วนท้าวสักกะเทวราชก็ได้ถวายทานแก่พระปทุมุตตรพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุเช่นกันเมื่อได้เห็นภิกษุผู้เปี่ยมศรัทธารูปหนึ่งซึ่งเคยอดอาหารถึง14 วันเพื่อขอบวชจากพ่อแม่และได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศในทางบวชด้วยศรัทธาท้าวสักกะเทวราชเกิดแรงศรัทธามากจนกล่าวว่าข้าพเจ้ามิปรารถนาเทวโลกอีกแล้วข้าขอเป็นอย่างภิกษุรูปนี้ในศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ได้รับการพยากรณ์ว่าในอนาคตท่านจักได้เป็นภิกษุผู้เลิศในทางศรัทธาในศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้าและต่อมาท่านผู้นั้นก็คือพระรัตถปาละเถระผู้เลิศในทางศรัทธาในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะเช่นกันภายหลังพระราหุลได้อุปสมบทเป็นภิกษุแล้ววันหนึ่งพระพุทธองค์ได้รับสั่งให้พระราหุลถือผ้ารองนั่งเข้าไปในป่าอันทวันแล้วได้เสด็จประทับนั่งบนอาสนะที่พระราหุลปูลาดที่โคนต้นไม้ท่ามกลางเทพเทวดานางฟ้าหลายองค์ที่มารอฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเทศนาและสอนวิปัสสนากรรมฐานบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายต่างก็บรรลุธรรมตามลำดับขั้นและพระราหุลก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดหลังจากพระราหุลสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาและช่วยรักษาพระธรรมวินัยให้มั่นคงด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงและปฏิบัติเหมาะสมตลอดอายุขัยของท่านไม่มีรายละเอียดว่าท่านปรินิพพานอย่างไรทราบเพียงว่าท่านมีอายุไม่มากนักเพราะท่านนิพพานก่อนพระพุทธองค์ผู้เป็นพระบิดาก่อนพระสารีบุตรผู้เป็นพระอุปัชฌาย์และก่อนพระโมคคัลลานะผู้เป็นพระอาจารย์พระราหุลดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่การเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพานที่บรรทุกกรรมพลศิลาอาสณดาวดึงส์เทวโลกเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของสามเณรราหุลสามเณรรูปแรกของพระพุทธศาสนาหากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปจะนำทุกท่านไปรับชมเรื่องใดก็รอติดตามกันได้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ